เห็ดด่างออกมาเลยพี่ครับโอ้ยพี่แล้วใครตะจูมซีจุ๋มครับผมโอ้บานเบิดครับผมบานถิ่ม3 ดอกครับผมนี่พี่ครับงามดอกงามเลยครับผมอันนั่งการนะครับผมนี่แขกมันครับผมเป็นเห็ดละงกเหลืองผมนี่เก็บดู30,000แล้วครับผมเก็บแบบโบเคียเนาะก็ได้เก็บ30,000ซ้อนเลยครับล่างครับเป็นละงกก็ได้เป็นสีดอกหนาดอกไงครับผมดอกแรกแข้งมันครับผมอีกมูนึงครับผมนี่เนี่ยเป็นมูเด้อครับผมมันนี่ครับม้วนมากพอนะนี่พอได้ดอกบานมาพอมาต่ำมองที่ใดครับจุ่มน้อยน่าจะแมนคือคนมันบานเลยครับมันออกไม่พี่น้องมาต้นที่5 เบิ่งครับนี่โอ้นั่นพี่นั่นเกือบจนจะตีพี่ออกมาเลยพี่ครับแมนครับผมพี่ครับมานั่งพี่ครับผมพี่มืดครับผมมาสุดท้ายดีครับผมนี่บ่กลุ่มบ่ซองบ่เห็นเลยครับเห็นครับพูดสวัสดีครับ2 บ่าวสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องลุงป่าอาสุภูสุขคนครับมื้อนี้เราโคกเราปลากับ2 บ่าวอีกเช่นเคยครับผมมื้อนี้หลังจากขึ้นผู้มา3 มื้อเนาะแมนครับผมมาลุ้นเบิ่งกับ2 บ่าวครับผมเมื่อวานนี่2 บ่าวมานพูน2 กระตาเนาะว่าแมเนาะนครับผมบ่ว่าจะเป็นเฮดละโงกเฮ็ดเผิงเขาโดงแล้วก็เฮ็ดเผิงร่วมตัวไปครับผมแมนครับผมมื้อนี้ก่อน2 บ่าวจะขอปลาครับผม2 บ่าวมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาบอกต่อครับครับผมนี่จุฬาเซรั่มครับผมครับผม2 บ่าวใส่แล้วเห็นผลเด้อครับผมลดเลื่อนริ้วรอยลดเลื่อนจุดด่างดำครับผมเฮ็ดให้หน้าเฮานี่กระจ่างใสขึ้นครับแมนครับช่วงอาทิตย์ก่อนครับผมหน้าบ่าวต้นนี่กำครับว่าซั่นครับแมนบ่าวต้นบ่ค่อยได้ใส่เนาะช่วงก่อนๆครับผมแม่นครับเบิดครับผมครับตอนนี้สั่งมาแล้วครับหน้าก็เริ่มกระจ่างใสขึ้นครับผมนี่นะครับจุฬาเซรั่มครับผมเพิ่นมีออยรับประกันมาเนาะแม่นครับครับผิวแพ้ง่ายใส่ได้เด้อครับผมบ่มีแอลกอฮอล์ครับผมครับใส่ดีบอกต่อครับสามารถติดต่อสั่งซื้อกับ2 บาทได้เนาะแม่นครับผมครับผมไปหากับ2 บาทครับผมไปลุ้นกันเลยครับผมแข้งมันครับผมเป็นเห็ดละงกเหลืองผมนี่เก็บดู30,000แล้วครับผมเก็บแบบโบเคียเนาะก็ได้เก็บ30,000ซ้อนเลยครับล่างครับเป็นละงกก็ได้เป็นสีดอกหนาดอกไงครับผมดอกแรกแข้งมันครับผมตาเขาครับเหมือนตาเพิ่นว่านครับจุ่มนี่ครับผมกำลังมื่นตาครับยังเบาจ่ามาจ้าอีจ่าเห็ดด่างออกมาเลยพี่ครับโอ้ยพี่แล้วใครตะจูมซีจุ๋มครับผมโอ้บานเบิดครับผมบานถิ่ม3 ดอกครับผมนี่พี่ครับงามดอกงามเลยครับผมอันนั่งการนะครับผมมื้อนี้หลังหกโพดบานนี่โอ้ก็มาล่างการนะครับผมกับผมเห็ดละงกสุดยอดครับผมมื้อนี้จุ่มตรงนี้เลยมีแต่ดอกใหญ่ๆครับผมขามดอกเลยน้องดอกงามอยู่ครับผมแกงแซ่บด้วยครับผมแข็งดีปะนี่ครับเพื่อนมีแกงหม้อง่ายเลยคุณพ่อดอกนี้ทั้งดอกงามอยู่ครับแกงแล้วมันจะเป็นสีเหลืองเนาะต่างเกียนเพื่อนอยู่ฝั่งข้างเลยครับผมมึงเนี่ยครับจุ่มง่ายเลยเนาะจุ่มง่ายๆงามๆครับผมนี่งามครับผมอีกมูนึงครับผมนี่เนี่ยเป็นมูเด้อครับผมมึงนี่ครับแต่ละงกแดงยังไม่ทันเห็นหรือเปล่านี่ละงกสมละงกเหลืองครับ
ง่ายแล้วเนาะ อีกโดนครับผม ลงครับนี่ดอกเดียวเป็นข้ามดอกนึงครับนี่ดอกใหญ่เนาะ ดอกไม้ดอกห้ามครับผมว่ามันส่วนหนึ่งดอกไงขาไงคือเก่าครับ นี่สูงนี่ครับผม นี่ครับมือสนัดทองเพิ่นขาวๆอย่างที่ว่าเพิ่นนุ่มครับผม เป็นลูกก็มีครับ นี่ครับผม หลายดอกกี่ได้บ้าง หลายดอกนี่นะครับเป็นไม่ใส่ก็มีดอกบานเพิ่นก็เน่าไปแล้วก็มีบ้าง ม้วนมากพอนะ นี่พอแต่ดอกบานนี่ผมว่าแม่ดอกนึงบ้างแม่เดี๋ยวห้องนี้มา30,000กันเลย30,000เนาะ ตีนเดียวครับผม สี่ดอกบ้าง งามนะเป็นไง งามนี่ขึ้นพ่นต้นไม้นี่แหละครับเดือดเลยว่ามันนี่ก็ยังเห็นหมองระดอก2 ดอกอยู่ครับ มีมาดอกเงยเนาะ เมนครับผมนี่ต้องแต่งดอกหน่อยเนาะ11 ดอกที่นี่เบ้าเลย งูแก่เนาะ เอาพี่เลือดที่หัว นี่ขาเพื่อนจะเห็นไปไม่เรื่อยๆเนาะจะได้ดอกวันนี้ครับผมพี่พูด ดอกเงยเนาะ นี่ดอกใหญ่ขาอวบแห้งครับวันนี้บนข้างหลังมา ดอกเงยงามเลยเนาะ งามอยู่แกงหมูอันนี้แซ่บครับผม นี่มันโจนะเมนโจ 2 ดอกครับดอกอวบเนาะ เมนครับหมูว่านก็มาเท่านี้ได้บ้างพี่น้องมาต้นที่ห้าเบิ้งครับนี่ โอ้นั่น พี่ นั่นเกือบจนจดตีพี่ดอกเงยเลย พี่ครับนี่ครับผมพี่ครับมานั่งพี่ครับผมพี่มืดครับผมมาหุ่นท่าพี่ครับผมนี่ แต่บ่กลุ่มบ่ซองบ่เห็นเลยครับ เมนครับหุ่นทั้งในกับเมนพี่กับเมน ก่อที่ พี่กับเมนครับนี่ดอกบานเพื่อน ทางนี้ดอกเงยนะครับผม ให้นั่งลงหรือให้เก็บดีเนาะโอเคครับ มันก็แก๊บอีกครับ ขาเป็นกรอบๆครับผม นี่นะครับเพราะว่าแกงเนี่ยหวานเลยครับผม ก็ยังสงสัยอยู่เห็ดอีหยังเหลืองๆอยู่ขึ้นเนาะ แกงเนี่ยผมจะสีเหลือง เห็นไหม สีให้เป็นเขาเนาะ
นี่ครับผม แกงแซ่บแกงหวานดูดิไปแกงครับ ดอกกระตะแกงครับผมในตัวดอก เราเนี่ยเอาไม่พอ เห็นป่ะดอกบาน ไปแกง บ่ได้ ได้ปะบ่ได้ พูนดอกหนึงนึงเครื่องป่ะ ไม่ได้หรอไหนไม่เห็นหรอกเลย นั่นดอกน้อยๆก็ยังขึ้นต่อมาเรื่อยๆครับผมพูดมาตั้งเจนเถินดิคุณดอกแข็งครับผมบ่ได้ป่ะข้างในป่ะ เดี๋ยวเฮ็ดห่างๆเลยเนาะ นี่ครับผม มาขอดมาต่ำเอาไม่ได้ครับพาไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ ดอกงามเนาะบานงามครับ เมนครับ อีกการติดกับไทยหลังเยอะเด้อระวังเด้อ เห็นแห้งนี่หน่อยอยู่ มันสิออกเฮ็ดเหียงต่อไปเนาะ เพื่อเบื่อที่เราต่อไปนะบัดเนาะอืม อีก2เดี๋ยว ผมว่านเป็นอีซ้ายผมว่านคือบ่เห็น มันเป็นจุ่มน้อย น่าจะแมน คือคนมันบานเร็วครับดอกมา 3 ดอกเบาเลยดอกงามแห้งครับบนไหนครับ ดอกหน่อย เนื้อขึ้นมาเรื่อยๆครับ อีกก่อเป็นมูมีครับผม ผมว่านกับบางอย่างแล้วมันเนาะเบาเนาะ แม่น บางอย่างมาว่านได้เมื่อ เดี เดี ย ยว ว เลยครับผมว่างามเลยว่ากันยังเอาไปแกงได้อยู่ว้าวแกงหอมเลยครับ เมนครับผม หวานจุ๋ยๆเลย3-4 ดอก 5 ดอกได้บ่ได้เท่ บ่ได้โอ้เสียดายเนาะ ไม่ใช่ยังเราเป็นเชือกรอบต่อไปห้องสิดูห้องไหน เมนครับสองเบาย่างพามาเนี่ยเพื่อนก็ยังนั่งเก็บอยู่เนาะเบา เอาไปให้มันไหน เอา เอาไว้เลย เอาเป็นเชือกดอกต่อไปจะได้ออกได้หลายเนาะ ขาวครับผมดอกนึง ไอ้อย่างนั้นก็ว่าเมียนมาเอาอยู่ดีอ่ะ อุ้ยขาเห็ดดอกนึงครับนี่กระบาลครับผม ไอ้นี่ตะแกรง ผมว่าแกงกินคือแสบๆเนาะ ครับผมอุ้ยเป็นกระดุมอุ้ยมีใครมีครับเหลือง เหลืองครับ หมอต้องมาเอามาว่านครับผม เหมือนยังขืนไม่อีกเนาะอีกดอกนึงครับโอ้ โอ้ยยังมา ขาใหญ่คักแต่มันมาขาเจ้าเลย แม่นอยู่นางเห็นบ่นั่น
เห็นอยู่นี่ พี่มาพี่ แม่งจอมเพิ่งๆนี่ พี่หัวดำเปื่อยๆพี่ดำแห้ง มี2 3 4 มาตั้งอยู่ตรงไหน ด้านไหนก่อนเอาแกงแสบแกงหวานกันเด้อครับผมนี่หลายดอกได้แล้วนี่ขอหน่อยครับผมมาคนเนาถิ่มกระมี่ครับยังมีอีกบ่ไอ้เป็นยังพูดดิ2 ดอกแม่ท่านใดสนใจเห็ดเนาะ แมนครับผม ครับ เห็ดผงแต้มครับผมครับวันนี้ได้ก็ได้แต่เห็นงามๆก็เด้อครับผม แม่น เห็ดผึ่งเขาดง2 บาทก็จะเอาแบบนี้ลวกครับผม แม่น ขันดอกบานแบบนี้2 บาทก็จะลวกไว้แต่แถมเนาะ แม่นครับผม นะครับ สามารถสั่งจองได้มีเบอร์โทรอยู่เนาะ แมนครับผม ใส่ลิปเด้อครับผมได้ครับ ใช่มันคือบอกเห็นในดอกเลยนะครับ มีเจียงมุ่ง เห็นไปเรื่อยๆครับผมละ2 ดอก 3 ดอกหมดขั้นครับผม ได้ดอก มาสิ ได้ดอกได้ดอก 2 ดอกเนี่ยยังงามเด้อครับผมทำมันคร่าวๆครับ ตาที่2ครับผมดูมึงอยู่เต็มตา2บ่ครับ ผมได้2 ดอกครับผม นี่ทำไงได้ครับผมโอเค เอาไปแกงครับผมเดี๋ยวนี่ว่านขึ้นแกงกินเป็นหมอก็ยังเบิดครับผม อุ้ยดอกงามเลยครับ แต่ทองยังขาวดีอยู่เปล่าเราก็จะไม่ได้กินหรอกตัวนี้ ที่ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมา ไปเรื่อยกับพ่ออยู่นี่บ่เนาะ เมนครับผม แต่ว่าเห็ดละโงกเพิ่นได้หลายครับทองบาใบน้ำเห็ดละโงก น้ำเห็ดละโงกกับที่ได้เห็ดเผิงครับผม ใช่ละ คุณครับคุณก็เลยน้ำเห็ดเผิงก่อนเนาะเห็ดเผิงเพิ่นเต้าออกมาดีน้ำเห็ดละโงกครับค่อยๆซองบนอีกหรือเปล่า เบิ่งกัน พี่ข้างหลังนี่ใกล้ แม่เนาะ ตั้งนี่ครับ2 ดอก แม่เนาะ ดอกยังไงเนาะ มาเป็นเหลือง ขาเพิ่นกรอบเนาะ หนองงาม ถอยขาวๆครับ
งเม็ดแอร์ครับผม สองดอก มาพี่ดอกนึงเบ้า เห็ดเพิ่งเขาดง มีเดียวไข่แข็งเลย นี่ครับก่อเลยนะ พออยู่แต่หันห่างๆครับผม ก่อเป็นหมูเนาะ เมียนกันพอเป็นหมูกับดอกบานครับผม สุ่มจุ่ม ต้องมีกระดอกเดียวคือกันครับ ครับผมกำลังกินไหมเนาะ อาจจะเป็นละโงูขาวครับผมตัวนี้ อืม ขาวอีดีเห็นมองได้ดอกครับผม ปะครับแต่เวลากลับบ้านครับ2 บาทครับผมนี่2 บาทกะลุยมาตั้งแต่เด็กครับผมจนหอดเที่ยงครับสิพาไปสรุปยอดได้ยอดหมานครับบรรยากาศนู่นนี่กะแดดออกแดดจ้าแห้งครับผมเห็นเป็นทางออกดีครับผมมาเบิ่งครับผมสรุปยอดได้ยอดหมานครับโอ้ย ตาหนิจนพูนครับผม แม่นครับผม ตาหน่อยกับเต็มครับเอามาใส่หนีกับจิเต็มพอดีครับผม อลังการงานสร้างเนาะ เมนครับผม 2 ตาคือเก่าครับผม เมนครับ หลักๆเป็นเห็ดหยังเบานี่ หลักๆจะเป็นเห็ดเผึ่งเขาดงเก่าครับผม ครับ รองลงมาก็จะเป็นเห็ดละโงกครับ แม่น ทีนี้ก็จะเป็นเห็ดเผึ่งร่วมทั่วไปครับผม แม่นครับผมเห็ดเพิ่งกระดงเนาะ มึงเนี่ยดอกเห็ด แม่ ยัง น มีแต่ดอกงามๆมึงเก่าเด้อเขาวนี่มึงเนี่ย แม่นครับผม ดอกบานก็มีปลายไปครับ แต่ว่าเพิ่นถือฝนมื้อนี้ก็สิบานเร็วอยู่เนาะ เมนครับผม ตานี่เป็นเห็ดหยังเบานี่ ตานี่สิเป็นเห็ดละโงกแล้วก็เห็ดเผึ่งเขาดงซะส่วนหลายครับผม แม่นครับผม เห็ดละโงกนี่ได้หลายครับ ก็ถือว่าเห็ดละโงกมื้อนี้เฮาหมานคักเนาะ เมนครับผม หมานอยู่ครับผมหม่องละดอก2 ดอก 3 ดอกครับผม แม่นมองแล้วเป็นหมูก็มีครับผม แม่นครับผม อู้แต่ว่าดอกใหญ่แห้งครับนี่ ครับ โงกเหลืองแล้วโงกขาวครับ แม่นครับผมงามแฮงเนาะ เมนครับผม นี่ครับผมเอาก่อน2 บาทสิกลับบ้านครับผม2 บาทก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆเนาะ เมน มา ครับผม บอกต่อครับผม นี่ครับ เป็นจุฬาเซรั่มครับผม ครับผม 2 เบาใส่ดีก็มาบอกพี่น้องต่อครับผม แม่นครับ ใส่มานี่หลายปีแล้วครับผม แม่น หน้าก็กระจ่างใสขึ้นแล้วเลื่อนดินร้อยแล้วเลื่อนจุดด่างดำครับผม แม่น อาทิตย์ที่แล้วหันเบิร์ดครับผม มาตรงกระตากตาแดดกับหนากำปื้อๆครับผม ครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวซอยได้ดีเนาะ เมนครับผ ครั ม บจุฬาเซรั่มมันจะมีตัวสารสกัดเนาะ แม่ มี น หลาย ครับ ตัว ผม ครับผม เมนครับนี่นะครับ ตัวซอยดีครับผม ซอยฟื้นฟูแล้วก็กระจ่างใสขึ้นครับผม แมนครับ ฝ้า แล้ว กะดิวร้อยครับผม มีออยรับประกันเนาะ เมนครับผม ครับ ผิวแพงงานนี่ใส่ได้เด้อครับผมบ่มี ครับ แอลกอฮอล์ครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็ทักหา2 บาทได้เนาะ เมนครับ รวม ผ ทั้งเห็ดกับเซรั่มครับผม เมนครับ เอ้าก่อน2 บาทสิกลับบ้านครับผมบ่าวพุ่งกับบ่าวต้นก็ขอฝากความหมายไว้เพียงเท่านี้เนาะ เมนครับผม ครับผมบ่าวพุ่งกับบ่าวต้นก็ขอขอบคุณแม่ๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกท่านครับที่เขามาร่วมเดินทางมากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์พูดคุยกับ2 บาทครับผม เมน ตั้ง ครั แต่ บ ต้นคลิปจนฮอดโจ้คลิปครับ เมนครับผม ครับขอบคุณความเมตตาที่ส่งต่อให้2 บาทเนาะ เมน ครับ ครับ ผม ผมนี่นะครับเดี๋ยวแดนจะมาทั้ง2 เบาถือว่าหมาอลังการคือเก่าครับผม แม มื้อนี้ นครับผม ขึ้นผู้สมกับเมื่อยอยู่ครับผม ครับ เห็ดละโงกแน่เห็ดเผิงเขาดงแน่เห็ดเผิงร่วมทั่วไปแน่ครับผม ครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้2 เบาขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไปพอกันคลิปไหนคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้2 เบาสวัสดีครับ ป้าพุ่มสวัสดีครับ หักหน่อยๆก็หักนานๆเด้อครับผม จะผ่อนครับ2 บาทไหมครับผม จุฬาเซรั่มเด้อครับผม อาจังพอกันมืออื่นครับ